สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสบายๆที่เราจะมานั่งคุยและสำรวจโลกภายในใจไปด้วยกันกับผมพี่นนท์นะครับและฟ้าค่ะสวัสดีทุกคนนะคะฟ้าเชื่อว่าหลายคนที่กดเข้ามาฟังในวันนี้อาจจะเคยมีความรู้สึกแวบหนึ่งในใจหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่กัดกินใจมานานว่าทำไมชีวิตของเรามันถึงได้ช้ากว่าคนอื่นจังเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่งงานมีลูกซื้อบ้านหรือตำแหน่งหน้าที่การงานไปไกลมากแล้วแต่หันกลับมามองตัวเองทำไมเรายังอยู่ที่เดิมเลยใช่ครับฟ้าความรู้สึกที่เหมือนเรากำลังเดินต่อแตะในขณะที่คนอื่นเขาวิ่งแซงหน้าไปหมดแล้วเนี่ยมันสร้างความเจ็บปวดและทำให้เราตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองได้ง่ายมากๆเลยนะแต่ในมุมของจิตวิทยาและพฤติกรรมมนุษย์ความจริงแล้วการที่ชีวิตคุณดูเหมือนช้าหรือนิสัยที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มักถูกสังคมเข้าใจผิดว่ามันคือความล้มเหลวทั้งที่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นจุดแข็งที่ซ่อนอยู่และเป็นเกราะกำบังชั้นดีที่กำลังปกป้องชีวิตคุณอยู่ก็ได้ครับฟังแบบนี้แล้วใจฟูขึ้นมานิดหนึ่งเลยค่ะพี่นนท์ฟ้าอยากรู้แล้วแหละค่ะว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นข้อด้อยหรือคิดว่าตัวเองช้าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความจริงทางจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่บ้างพี่นนท์เตรียมมาให้พวกเราทั้งหมด5ข้อใช่ไหมคะใช่ครับฟ้างั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยความจริงข้อที่1คือคุณไม่ได้ช้าแต่คุณกำลังสร้างฐานรากที่มั่นคงในทางจิตวิทยามีแนวคิดที่เรียกว่า Late Bloomer หรือกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จในภายหลังกลุ่มนี้มักจะใช้เวลาในช่วงแรกของชีวิตไปกับการค้นหาตัวเองซึมซับประสบการณ์และสะสมทักษะอย่างเงียบๆเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ครับฟ้าบางต้นโตเร็วมากแต่วันหนึ่งล้มง่ายมากเพราะรากตื้นในขณะที่บางต้นใช้เวลาโตช้ามากเพราะมันกำลังหยั่งรากลงไปในดินเพื่อให้ลำต้นแข็งแรงที่สุดครับจริงค่ะพี่นนท์ฟ้าเคยเห็นเพื่อนบางคนเปลี่ยนงานบ่อยมากหรือลองทำนั่นทำนี่จนดูเหมือนไม่เป็นชิ้นเป็นอันในสายตาคนอื่นแต่พอวันหนึ่งเขาจับจุดได้เขากลับก้าวกระโดดแบบมั่นคงมากเพราะเขารู้จักตัวเองในทุกมิติแล้วจากการลองผิดลองถูกต้องเลยครับฟ้าคนที่เดินช้าหลายคนมักจะเป็นคนประเภทที่ทำอะไรแล้วต้องชัวร์ต้องลึกซึ้งซึ่งนั่นไม่ใช่ข้อเสียนะครับแต่มันคือพลังของการไตร่ตรองอย่างรอบคอบต่างหากงั้นเมื่อต่อกันที่ข้อที่2เลยค่ะความจริงข้อนี้ฟ้ารักมากนั่นคือสมองของคุณอาจจะถูกออกแบบมาให้จับกระแสความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่นหรือที่ทางจิตวิทยาเรียกว่า High Sensitivity ค่ะงานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าคนที่ดูเหมือนใช้ชีวิตช้าตัดสินใจช้าหรือเลือกทางเดินชีวิตช้ากว่าคนทั่วไปมักจะเป็นคนที่มีระบบประสาทรับรู้ไวต่อสิ่งเร้ารอบข้างสูงมากคุณจะคิดเยอะคิดรอบด้านและเซนซิทีฟต่อความรู้สึกของคนรอบตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในชีวิตประจำวันเลยนะฟ้าเช่นเวลาจะเลือกซื้อของสักชิ้นหรือจะเลือกเปลี่ยนสายงานทีหนึ่งคนอื่นอาจจะใช้เวลาแค่วัน2วันแต่คนกลุ่มนี้อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเพราะในหัวเขากำลังประมวลผลกระทบในอนาคตเต็มไปหมดเลยจนบางทีโดนเพื่อนล้อว่าคิดมากไปไหมหรือโลเลแต่ในมุมกลับกันการเป็นคนคิดลึกซึ้งแบบนี้ทำให้คุณจับโกอกคนเก่งเป็นนักฟังที่ดีและเวลาตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วโอกาสที่จะผิดพลาดร้ายแรงมักจะน้อยกว่าคนอื่นมากๆครับฟังแล้วรู้สึกว่าความอาร์ตหรือความดิ่งในบางครั้งของเรามันมีประโยชน์เหมือนกันนะคะส่วนความจริงข้อที่3ที่เราต้องรู้คือความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับไม้บรรทัดของสังคมในเชิงจิตวิทยาเชิงบวกมีการศึกษาพบว่าคนที่พยายามวิ่งตามมาตรฐานของสังคมเช่นต้องมีบ้านตอนอายุเท่านี้ต้องแต่งงานตอนอายุเท่านั้นมักจะประสบกับภาวะวิกฤตทางอารมณ์เมื่อถึงจุดหนึ่งเพราะเป็นการใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่นไม่ใช่ของตัวเองเรื่องนี้จริงเลยฟ้าพี่เห็นหลายคนรีบแต่งงานเพราะกลัวขึ้นคานรีบซื้อบ้านเพราะเห็นเพื่อนมีแต่สุดท้ายต้องมานั่งเป็นทุกข์กับหนี้สินหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แต่สำหรับคนที่ชีวิตช้ากว่าคนอื่นพวกเขาจะมีจังหวะชีวิตหรือที่เรียกว่า internal pace เป็นของตัวเองคุณยอมที่จะโดนมองว่ายังไม่มีอะไรดีกว่าต้องไปคว้าอะไรที่ยังไม่ใช่มาไว้ในมือเพื่ออวดคนอื่นนั้นแปลว่าคุณมีความกล้าหาญที่จะซื่อสัตย์กับความสุขที่แท้จริงของตัวเองสูงมากนะครับเป็นมุมมองที่เปลี่ยนโลกเลยค่ะพี่นนท์เราไม่ได้ช้าแต่เราแค่เลือกที่จะเดินในจังหวะที่หัวใจเราเต้นสบายที่สุดแล้วข้อที่4ล่ะคะพี่นนท์ข้อที่4คือคุณกำลังฝึกฝนศิลปะของการอยู่กับปัจจุบันท่ามกลางโลกที่หมุนไวมากทุกคนขับเคลื่อนด้วยความเร่งรีบจิตวิทยาพฤติกรรมชี้ให้เห็นว่าการใช้ชีวิตแบบช้าๆหรือ slow living เป็นกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติที่ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลได้ดีมาก
คนที่เดินช้ากว่าคนอื่นมักจะเป็นคนที่ดื่มด่ำกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ดีกว่าเช่นได้ละเมียดละไมกับกาแฟตอนเช้าได้สังเกตท้องฟ้าหรือตั้งใจฟังบทสนทนาของคนที่รักอ๋อ ในขณะที่คนที่รีบวิ่งไปข้างหน้าสายตาเขาจะจับจ้องอยู่แต่ที่เส้นชัยจนบางทีอาจจะลืมมองดอกไม้ข้างทางหรือลืมไปว่าระหว่างทางมันสวยงามแค่ไหนกลายเป็นว่าคนที่เดินช้ากลับเก็บเกี่ยวความสุขในแต่ละวันได้มากกว่าและมีสุขภาพจิตที่สมดุลกว่าในระยะยาวใช่ไหมคะ ใช่เลยครับฟ้าและนั่นนำมาสู่ความจริงข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คุณกำลังมีพลังลึกลับในการควบคุมเกมชีวิตของตัวเองในทางจิตวิทยาด้านมืดและกลยุทธ์การควบคุมอารมณ์คนที่แอคชั่นช้าหรือไม่กระโจนเข้าไปสิ่งต่างๆทันทีมักจะเป็นคนที่ควบคุมยากที่สุดครับเพราะพวกเขาไม่ถูกจูงใจด้วยความโลภความกลัวหรือแรงกดดันจากสังคมได้ง่ายครับคุณเป็นคนที่เฝ้าสังเกตการณ์มองเห็นแพทเทิร์นการเดินเกมของคนอื่นและรอคอยจังหวะที่เหมาะที่สุดสำหรับตัวเองจริงๆโหฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะเหมือนเสือที่ซุ่มมองเหยื่ออย่างใจเย็นไม่ใช่เพราะเหนื่อยหรือขี้เกียจแต่เพราะกำลังเลือกช่วงเวลาที่การันตีความสำเร็จได้ดีที่สุดต่างหากค่ะใช่ครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่กำลังฟังพวกเราอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองช้าพี่นนท์อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะครับที่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองช้าจังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เคยเท่ากันและโลกนี้ก็กว้างใหญ่พอที่รองรับทั้งคนที่บินเร็วเหมือนนกอินทรีและคนที่เดินอย่างมั่นคงเหมือนเต่าครับฟ้าก็อยากยืนยันอีกเสียงนะคะว่าตัวตนของคุณที่คุณคิดว่าเป็นข้อด้อยความอ่อนไหวความคิดมากหรือการเดินช้าทั้งหมดนั้นมันคือความงดงามและเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบในแบบของคุณแล้วค่ะอย่าปล่อยให้เสียงสปอตไลท์ของคนอื่นมาทำให้คุณมองข้ามแสงหิ่งห้อยที่แสนอบอุ่นในตัวเองนะคะสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาอินไซต์เจาะลึกเรื่องบุคลิกภาพจิตวิทยาและมุมมองการเข้าใจตัวเองแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับใช่ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับขอให้เป็นวันที่อบอุ่นในใจของทุกคนนะครับ